มันจะสะดวกเวลาเราเปิดบลูทูธตัวนี้ก็ติดได้เลยไม่จำเป็นต้องมาต่ออะแดปเตอร์เพิ่มนะครับใช้งานจริงเราก็จะจับยัดเข้าใต้โต๊ะแบบนี้นะครับเราก็สามารถจัดสายจัดอะไรให้มันดูเรียบร้อยขึ้นนะตัวรับสัญญาณบลูทูธมันก็จะติดอยู่ด้านหลังแบบนี้เราก็หันแฟบเข้าไปมันก็มองไม่เห็นละปรากฏว่ามันก็ไม่ฮัมไม่อะไรนะครับเสียงก็โอเคเลยแต่เดิมที่ใช้ตัวอะแดปเตอร์มันฮัมนะตัวนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาแปลงเครื่องเสียงเก่าของเราครับให้มันสามารถใช้งานร่วมกับตัวบลูทูธตัวนี้ได้เพราะว่าเครื่องเสียงเก่าตัวนี้มันใช้ได้แค่ช่อง 3.5 นะผมจะทำการแปะตัวรับสัญญาณบลูทูธไว้แบบนี้นะจะแปลงไฟจากวงจรเครื่องเสียงตัวนี้ด้วยชุดแปลงไฟตัวนี้ครับตัวนี้ผมได้มาจากวงจรของกล้องติดรถยนต์นะครับมันสามารถแปลงไฟ24โวลต์ลงมาเป็น5โวลต์ได้นะผมก็จะต่อจากวงจรของตัว Altec Lansing ตัวนี้เลยนะเนี่ยครับจากขั้วเมนบวกลบของมันเนี่ยจะจำไฟบวกลบเข้ากับวงจรนี้แล้วก็เอาไฟ5โวลต์มาออกตัว Type C แบบนี้ครับออกหัว Type C ผมทำการเจาะรูเล็กๆไว้แล้วผมก็จะสอดสายไฟที่เป็นสาย Type C เข้าไปแบบนี้นะครับแบบนี้แล้วเราก็จะเอาตัวรับสัญญาณมาต่อไว้ด้านหลังแบบนี้จะได้ไม่ต้องแบบต่อพวกอะแดปเตอร์ให้มันยุ่งยากนะครับจุดประสงค์แค่นั้นเอง เราก็จะทำประมาณนี้นะส่วนด้านในเราก็จะเอาวงจรแปลงไฟมาแปะอยู่นี้แล้วก็ต่อไฟครับจะทำการติดตั้งตัวรับสัญญาณไว้แบบนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นชุดจ่ายไฟเข้าประมาณนี้เราก็จะต่อสาย 3.5 เข้าตรงนี้เลยมันจะสะดวกเวลาเราเปิดเครื่องมันก็ตัวบลูทูธตัวนี้ก็ติดได้เลยไม่จำเป็นต้องมาต่ออะแดปเตอร์เพิ่มนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะสามารถใช้งานได้อย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับอันดับแรกผมก็จะไปต่อวงจรต่อพวกไฟเข้ากับจุดไฟเลี้ยงวงจรของ power amp ก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาต่อพวกสาย Type C ตัวนี้จุดนี้เราจะจัมป์ไฟจากวงจรหลักของมันเลยนะครับเพื่อเวลาเราเปิดสวิตช์แอมป์ไฟมันก็จะมาเลี้ยงวงจรตัวภาครับบลูทูธได้เลยจุดนี้คือกราวนะครับจุดนี้คือไฟบวกถ้าไม่มั่นใจให้เช็ควงจรดูอีกทีนะครับแต่เมื่อกี้ผมเช็คไปแล้วนะก็เราก็จะต่อประมาณนี้สายสีม่วงคือสายกราวตอนนี้ผมเพิ่ม C 3003 ไมโคร25 โวลต์ไปด้วยนะครับพอดีมันเหลืออยู่ก็เลยใส่เพิ่มเข้าไปในวงจรตัวภาคจ่ายไฟมันเพราะเราต่อไฟเพิ่มนะกลัวว่ามันกระแสมันจะดับเราก็จะทำการงอขาตัว C ตัวนี้ให้มันสามารถลงไปในวงจรได้ง่ายขึ้นนะครับงอขาลงแบบนี้น่าจะวางอยู่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะตัดขาให้พอดีนะเนี่ยครับเสร็จแล้วเราก็จะบัดกรีเข้าจุดนี้นะฝั่งขาบวกขาลบต้องทำให้ถูกนะครับไม่งั้นมันจะระเบิดได้นะพอได้ขาหนึ่งแล้วมันก็จะง่ายนะครับทีนี้ก็เติมตะกั่วได้เลยเรียบร้อยครับการจัมป์ไฟของเราจะจัมป์เอาไฟเมนจากจุดนี้ไปใช้นะครับเราได้ไฟจากจุดpower ของวงจรมาแล้วนะครับเราก็จะมาต่อเข้ากับวงจรแปลงไฟตัวนี้บัดกี้ไอตัวสายไฟเก่าออกก่อนนะครับเดิมผมใช้กับกล้องวงจรปิดกล้องติดรถยนต์นะครับตัวนี้บวกอยู่นี่ลบอยู่นี่ตัวนี้เป็นฝั่งไฟออก
ก็จะบัตรปีวงจรเดิมออกก่อนบัตรกีขั้วบวกขั้วลบไฟเลี้ยงวงจรเข้าก่อนครับจริงถ้าใช้ที่หนีบจะบัตรกีง่ายกว่านี้นะไฟลบเข้าตรงนี้ไฟบวกเข้าตรงนี้บัตรกีเสร็จแล้วเราก็เก็บสายให้นิดนึงนะครับจะได้ไม่ขาดแล้วก็ใช้เคเบิลไทมัดแบบนี้ก็ได้นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กแล้วก็วัดไฟขาออกดูว่ามันได้กี่โวลต์ครับก่อนอื่นต้องเช็คก่อนว่าไฟขาเข้าเป็นบวกตรงนี้ถูกลบตรงนี้ถูกหรือยังนะครับเช็คเทียบกับวงจรครับตัวนี้ไฟลบไฟบวกให้มันถูกนะครับโอเคถ้าชัวร์แล้วเราก็จะลองเสียบปลั๊กดูนะครับเดี๋ยวเรามาวัดไฟกันครับทีนี้เสียบปลั๊กเปิดเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดไฟดูนะครับจุดนี้ไฟ 17.5 โวลต์เอาวัดที่จุดไฟออกนะครับทีนี้ 5.2 โวลต์ครับโอเคน่าจะใช้ได้นะครับไฟติดมาแล้วโอเคมาจัดสายในวงจรนะครับทีนี้ต้องม้วนๆสายหน่อยน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเราจะใช้กาวยึดไว้ประมาณนี้แหละตอนแรกว่าจะตัดไม่ตัดดีกว่ากลัวมันทำงานยากเสร็จแล้วเราก็จะบัดกรีจุดไฟออกนะครับเรียบร้อยครับโอเคบัดกรีเรียบร้อยเราก็จะมัดสายไว้ด้วยกันจะได้ไม่ดึงลังจนขาดนะครับก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะมาติดกาวด้านหลังโอเคเราจะมาลองเสียบปลั๊กดูครับว่าเครื่องมันติดไหมนี่ครับไฟสีฟ้าติดแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาลองต่อสายตัว 3.5 ดูเสียบสาย Input นะครับแล้วมาต่อเข้ากับตัวรับสัญญาณไม่หำนะครับใช้ได้อยู่ไฟติดนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเพลงดูมาลองเชื่อมต่อบลูทูธดูมันเชื่อมต่อได้ไหมเฮ้ยใช้ได้ครับเชื่อมต่อได้นะเนี่ยใช้ได้ดีว่า
อ้าวใช้ได้ครับเดี๋ยวผมก็จะถอดปลั๊กแล้วก็จะเอากาวเก็บงานก่อนครับไม่ต้องใช้กาวร้อนแบบนี้ยิงแล้วก็วางปิดไว้แค่นี้ก็น่าจะอยู่วงจรของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ครับน่าจะพอได้อยู่เนาะกาวเย็นนี้ก็แน่นปิ๊บเลยจัดตัวรับสัญญาณให้อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมครับใช้กาวตัวไหนดีว่ากาวร้อนก็น่าจะอยู่เนาะแปะเข้าไปประกอบเข้าแบบนี้ครับเนี่ยเรียบร้อยแค่นี้ก็เรียบร้อยครับเครื่องเสียงของเราก็จะมีภาครับบลูทูธที่แบบพอเสียบเครื่องไฟบลูทูธก็ติดได้เลยไม่ต้องหาอะแดปเตอร์แยกให้ยุ่งยากแล้วก็มันก็ยังสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะตอนแรกว่าจะเอาเข้าไปไว้ข้างในนะแต่ว่ามันดูแล้วไม่น่าจะสะดวกเท่าไหร่เผื่อเราต้องรีเซ็ตหรือต้องใช้ฟังก์ชันพวกนี้นะครับก็เป็นการแปลงง่ายๆนะครับโอเคกลับมาประจำการพอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บตัวบลูทูธมันก็คอนเน็กได้เลยครับเรียบร้อยครับลำโพงคอมพิวเตอร์เก่าของเราสามารถแปลงให้เป็นลำโพงบลูทูธได้แล้วนะตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าตัวบลูทูธตัวนี้มันไม่มีแบตเราจะเอาไว้ใช้ยังไงดีว่าคิดไปคิดมาเรามีตัวแปลงไฟในรถยนต์ให้มาใช้กับกล้องที่เป็น5 โวลต์ได้นี่หว่าก็เลยทำโปรเจกต์ดูนะครับวันนี้ปรากฏว่ามันก็ไม่ฮัมไม่อะไรนะครับเสียงก็โอเคเลยแต่เดิมที่ใช้ตัวอะแดปเตอร์มันฮัมนะตัวนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้พอเอามาประยุกต์แบบนี้ก็โอเคนะครับเนี่ยต่อไปก็สมมุติเราเปิดเครื่องปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อบลูทูธเลยทีนี้เนี่ยใช้ได้เลยครับ
ก็สะดวกดีนะใช้งานจริงเราก็จะจับยัดเข้าใต้โต๊ะแบบนี้นะครับเราก็สามารถจัดสายจัดอะไรให้มันดูเรียบร้อยขึ้นนะตัวรับสัญญาณบลูทูธมันก็จะติดอยู่ด้านหลังแบบนี้เราก็หันแฟบเข้าไปมันก็มองไม่เห็นละแต่ก่อนถ้าเราจะใช้เครื่องนี้มันต้องต่อสายยุ่งยากมากมายนะครับถ้าทุกวันนี้พวกที่เป็นสาย 3.5 มันไม่ค่อยมีแล้วมันก็จะเหลือแต่ต่อบลูทูธสะดวกที่สุดนะครับนี่พอเราเปิดเครื่องบลูทูธมันก็ติดเลยนะครับไฟบลูทูธก็ติดสามารถพร้อมใช้ได้เลยไม่ต้องไปหาสายให้ยุ่งยากแล้วเลยเนี่ยโอเคจัดสายให้เรียบร้อยถ้าใครอยากลองทำก็ไปหาตัวแปลงไฟในรถยนต์นะครับที่แปลง 12 ถึง 24 โวลต์มาใช้นะแปลง 12 ถึง 24 โวลต์ลงมาเป็น 5 โวลต์แล้วก็หาสายที่เป็น Type C แบบนี้มาต่อจากจุด 5 โวลต์มาใช้นะตอนแรกก็ว่าจะเอาทิ้งแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรไอ้บลูทูธตัวนี้ เสียงดีมากนะแต่ว่าถ้าไปใช้กับอะแดปเตอร์ที่ไม่ค่อยดีมันฮัมนะครับเป็นอะแดปเตอร์ในรถยนต์แบบนี้ดีอยู่ไม่ค่อยฮัมไม่มีเสียงฮัมเลยนะเงียบกิ๊บเลยโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนครับก็ไปลองประยุกต์ใช้กันดูนี่ลำโพงที่ผมใช้ก็เป็นตัว Altec Lansing นะเคยทำรีวิวไว้อยู่รุ่นอะไรไม่แน่ใจนี่ครับ VS 4121ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ